วัสดีครับพี่น้องพอกันที่เก่านะครับกับช่อง YouTube คู่นอนลุงอีสานพันข้าวเหนียวนะครับหรือว่าอ่ากินไปคุยไปตามสไตล์คู่นอนลุงอีสานนะครับซื้อเดียวกันนั่นแหละพี่น้องนี่มามื้อนี้มากินตำน้ำกันนะครับหลังจากที่หมู่บ้านนี้บ่ได้อัพคลิปนะครับก็ขออภัยหลายๆพี่น้องมาตำทะเลนะครับผมตำทะเลอ่าปากระเบิดนะครับตำทะเลนะครับผมนี่ใส่มีปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่นะครับที่เน้นอยู่ที่หอยแมลงภู่ด้วยพี่น้องหลายคักนะครับผมนะเขาแกะเรียบร้อยนะครับผมอีมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะครับหลังจากที่บ่ได้กินตำมาโดนแน่แล้วนะครับแล้วก็ตำทะเลนี่ก็บ่ค่อยได้กินปานใดเนาะครับเนาะอีมาพี่น้องแซ่บๆโอ้น้ำกันผักก็มีนี่แหละครับลืมเอาให้เบิ่งมีผักนอกนะครับผมแล้วก็ผักบุ้งนะครับนี่ผักบุ้งเพิ่งซื้อมากินนี่แหละครับพี่น้องมาเอาผักหมอกผักนอกก็ผักใบบัวบกมันก็อันเดียวกันแต่ว่าอยู่บ้านเอิ้นใบบัวบกนี่มันคนละใบเด้ครับมันสิหนากว่านี้เด้ครับบ่แม่นแบบนี้เด้ครับอันนี้ก็คือบ้านนนนี่สิเอิ้นผักนอกใบบัวบกก็คือใบบัวบกเห็นไหมครับแต่นกกับพี่เพิ่นว่ามันบ่อันเดียวกันบ่ว่าซั่นว่า นกก็บ่มีความรู้เรื่องทางตรงนี้ปานใดครับเน้นหอยแมลงภู่ว่านนี่ก่อนสิบ่ได้อัพคลิปบ่แม่นหยังเด้ครับไปฮอดตลาดแล้วยืนอยู่ย่างอ้อมอยู่3-4รอบบ่มีหยังสิกินเลยครับคิดหยังกินก็บ่ออกก็เลยเอ้าบ่กินก็บ่อัพก็ได้ดอกว่าดอกครับผักกันจองขมดีครับแซ่บครับพี่น้องหลายแห้งเดี๋ยวจักหน่อยสิลาบอันหอยแมลงภู่อยู่ครับเห็นแนวแปลกๆว่าซั่นละเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อครับลาบหอยแมลงภู่เดี๋ยวสิเฮ็ดเบิ่งอยู่ครับลมหนาวหนาวหลายมื้อแล้วล่ะครับมื้อนี้14องศาเย็นครับดีแต่น้ำมันอุ่นแล้วล่ะครับเทิงลมเทิงหนาวพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพหน่อยเด้อครับทางบ้านเป็นจังไดเนาะทางหนองบัวลำพูนี่เนาะครับอย่าออกฮอนทองกันแล้วกัน
แต่ว่ามีนมอยู่ดอกครับบ่ได้ถึงก็สิวางสันบ่มีข้าวเหนียวครับมื้อนี้บ่ได้มาไว้พากันได้ยังกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะคิดอยากกินหมู3ชั้นทอดน้ำปลาแบ่งสิไหมครับจัดซะบ้องเหรอ โดนๆนึงกินเท่านึงดอกเว้ยทอดก็ได้นอเทศรถพุ่งเห็นไหมครับรถห่วงยางเห็นไหมครับพี่น้องรถได้ผลอีหลีครับผู้ใดมีห่วงยางลองพิมพ์หาในเน็ตก็ได้รถห่วงยางบางสิครับได้ผลครับรู้สึกว่ามันยุบลงรถพุ่งสิเป็นน้อยๆลงหรือมันรู้สึกเองครับว่าจากบ่ล่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับจากพี่น้องที่มอบให้นะครับผมแล้วก็ที่พี่น้องคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณจากใจจริงตอนนี้ก็ใกล้สิครบ70,000 Subscribe แล้วนะครับผมซ้ำนี้นอกก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับเพราะว่าอย่างเตเจ้าของเฮ็ดช่อง YouTube มาเพิ่ง10 ปีเดียวได้ยอด70,000นี่ผมว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่เด้ครับถือว่าประสบผลสำเร็จบ่ต้องไปเทียบกับผู้เพิ่นดังแล้วนะครับแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ที่ครบรอบ2 ปีกะวันที่15 มิถุนาครับครบรอบ2 ปีการเฮ็ด YouTube ถ้าเบิ่งสิได้จักวิวนะครับ2 ปีบ้านนี่อัปโหลดลงเฟซถามพี่น้องหนาเลี้ยวบ่ครับพี่น้องเนาะผู้ใดอยากหนาเลี้ยวต้องใส่แอปคาเมล่า360 360บ่พี่น้องครับแต่ว่ากับบ่ได้ปรับหยังได้ครับแต่แล่นเรื่อยๆแฮงนั่นแฮงเมื่อยช่วงนี้มันหนาวครับเมื่อยแต่ว่าเหงื่อบ่ออกเห็นไหมครับก็เฮ็ดไปเพราะว่าถ้าการออกกำลังกายนี่ถ้าเฮาบ่สม่ำเสมอมันสิส่งผลหลายๆอย่างนะครับส่งผลต่อเฮาหลายๆอย่างแบบเฮ็ดหยุดจังซี่มันก็บ่ดีต้องต่อเนื่องเฮ็ดให้เฮาคร้านพร้อมแต่เฮาบ่เฮ็ดต่อเนื่องครับรอบเดือนมกราแล่นได้19 มื้อแล่นไป53 กิโลทั้งเบิดนะครับ53 กิโลเฉลี่ยแล้วเนาะก็ตกมื้อละ4-5 โลนี่แหละครับประมาณนี้แล้วแต่มื้อครับมื้อใดเมื่อยก็3 โลแต่เจ้าของไหวบ่ไหวคือขันบ่ไหวก็บ่ฟื้นนะครับบ่ฟื้นเจ้าของเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดซุมื้ออยู่แต่ว่าจริงๆเขาก็บอกว่าอย่างน้อยสัปดาห์ละ3-4 ครั้งเนาะคันสำหรับคนที่ออกแบบว่าออกเพื่อเอาสุขภาพดีนะครับแต่นอนออกเพื่อลดความอ้วนออกเพื่อลดความอ้วนก็เล่นรถออกซุมื้อนะครับมื้อนี้ยุ่งเรียนก็วุ่นวันจักหน่อยครับนักเรียนสอบโอเน็ตม.3 เป็นจังไดบุวิชาคณิตก่อนหมู่เลย
ทั่วประเทศนะครับสอบมือเดียวกันว่าจะกินหอยแมงภู่อันเบิดเลยนะครับแต่ว่าอิ่มอยู่คำสุดท้ายครับขออภัยครับโอ้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ให้การติดตามช่อง YouTube คุณโอลุอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อจังพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้สมีสกอนพอกันมือหน้าขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ